สวัสดีค่ะคลิปนี้เรามาชมบอนสีฮกหลงกันค่ะที่บ้านปลูกไว้หลายต้นเลยค่ะบอนสีฮกหลงเป็นต้นไม้โบราณสีสันสวยงามเลี้ยงง่ายตัวไวค่ะเรามารู้จักบอนสีฮกหลงกันก่อนค่ะฮกหลงมีความหมายว่ามังกรซุ่มเป็นบอนสีที่มีสีสันสวยงามสะดุดตาเป็นไม้ล้มลุกกอขนาดใหญ่ตอนที่ต้นยังเล็กใบจะมีสีเขียวล้วนพอเริ่มโตขึ้นจะมีลักษณะใบยาวมีพื้นใบสีแดงชมพูเส้นใบสีขาวลายสีเขียวปลายใบเรียวแหลมริมใบออกสีน้ำตาลค่ะบอนสีฮกหลงเป็นไม้มงคลเชื่อว่าจะคอยคุ้มครองให้มีความสงบสุขมีความสุขความเจริญหนุนนำอำนาจวาสนาเสริมสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้านนิยมปลูกในกระถางตั้งหน้าบ้านค่ะบอนสีฮกหลงชอบแสงแดดรำไรรดน้ำพอชุ่มทุกวันถ้าอยากให้สีสวยควรให้รับแดดครึ่งวันตอนเช้านะคะบอนสีฮกหลงชอบความชื้นควรเอาจานรองกระถางใส่น้ำให้ด้วยค่ะถ้ามีใบที่เล็กลงกว่าเดิมควรรื้อเปลี่ยนดินนะคะปลูกไปนานๆถ้าใบแห้งเหี่ยวหรือหายหมดก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเมื่อถึงช่วงฤดูฝนอาจจะแทงยอดขึ้นมาใหม่ได้ค่ะเพราะบอนสีฮกหลงเป็นพืชล้มลุกค่ะสำหรับคลิปนี้ถ่ายภาพเก็บไว้หลายวันเพื่อดูการเจริญเติบโตใบที่แตกใหม่สีสดใสสวยงามมากๆค่ะเมื่อแตกใบใหม่เพิ่มขึ้นต้นก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสวยมากค่ะเรามาชมภาพกันไปเรื่อยๆนะคะจะเก็บภาพเกือบทุกครั้งที่มีการแตกใบใหม่ค่ะใบที่เพิ่งแตกใหม่สีสวยมากๆค่ะใบนี้สวยและสมบูรณ์มากๆค่ะสำหรับใบที่แตกก่อนเริ่มเปลี่ยนสีบ้างแล้วค่ะยังมีใบที่รอแตกใหม่อีกหลายใบค่ะนี่ก็เพิ่งแตกใหม่อีกใบสีสดมากค่ะจากวันแรกที่เก็บภาพมีการแตกใบใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ฮกหลงกอใหญ่ขึ้นใบเยอะสวยมากๆค่ะและคงจะแตกใบใหม่เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะเห็นใบสีสดสวยแบบนี้แล้วชมเพลินเลยค่ะสวยมากๆเห็นแล้วสดชื่นมากค่ะได้ชมภาพสวยๆกันแล้วลองหามาปลูกกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นำภาพบอนสีฮกหลงมาให้ชมแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ